การมีสติและสมาธิลดความเครียดและภาวะซึมเศร้าได้จริง สวัสดีครับทุกท่าน ทุกวันนี้หลายคนใช้ชีวิตท่ามกลางความเร่งรีบ ความกดดัน และความคาดหวังมากมาย จนบางครั้งเรารู้สึกว่าใจของเราหนัก เหนื่อย และเต็มไปด้วยความเครียด บางคนรู้สึกว่างเปล่า เหงา หรือหมดกำลังใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเป็นประตูที่นำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ง่าย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบวิธีดูแลจิตใจมนุษย์เอาไว้เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อนแล้ว วิธีนั้นเรียบง่ายมาก เรียกว่า สติและสมาธิ ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แต่สามารถเปลี่ยนคุณภาพของจิตใจเราได้อย่างลึกซึ้ง ความเครียดเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความคิดที่จิตปรุงแต่งขึ้นมา เหตุการณ์เดียวกัน บางคนทุกข์มาก บางคนทุกข์น้อย บางคนไม่ทุกข์เลย ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่การรับรู้ของจิต ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามีใครพูดไม่ดีใส่เรา ถ้าเราเก็บมาคิดซ้ำ คิดว่าเขาดูถูกเรา คิดว่าเขาไม่ให้เกียรติเรา ความคิดเหล่านี้จะวนอยู่ในหัว แล้วความเครียดก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเรามีสติ เราจะเห็นว่า นี่คือเสียงคำพูด นี่คือความคิดที่เกิดขึ้น เราจะไม่ถูกความคิดลากไป เมื่อจิตไม่ถูกลากไป ความเครียดก็ลดลงทันที สติคืออะไร สติคือความสามารถของจิตที่รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะได้ รู้ว่ากำลังคิด รู้ว่ากำลังโกรธ รู้ว่ากำลังกังวล รู้ว่ากำลังเศร้า เพียงแค่รู้ ไม่ต้องไปห้ามความคิด ไม่ต้องไปผลักไสอารมณ์ เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ความเครียดก็เหมือนกัน ความเศร้าก็เหมือนกัน มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แต่สิ่งที่ทำให้มันอยู่ยาว คือการที่เราขาดสติแล้วหลงคิดต่อ สมาธิคืออะไร สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต เมื่อเรามีสติ จิตจะค่อยๆสงบ เมื่อจิตสงบ สมาธิก็จะเกิดขึ้น เหมือนน้ำที่กระเพื่อมอยู่ตลอดเวลาจะเป็นน้ำขุ่น มองไม่ในน้ำได้ชัดเจน แต่พอหยุดนิ่ง เราจะเห็นเงาสะท้อนชัดขึ้น จิตของคนก็เหมือนกัน เมื่อสงบ เราจะมองเห็นปัญหาได้ชัด และไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงตอนที่คุณเครียดมากๆ เช่น งานเยอะ ปัญหาครอบครัว หรือความกังวลเรื่องอนาคต ตอนนั้นจิตของเราจะเหมือนลิง กระโดดจากความคิดหนึ่งไปอีกความคิดหนึ่ง คิดเรื่องอดีต คิดเรื่องอนาคต คิดเรื่องที่ยังไม่เกิด แต่แทบไม่เคยอยู่กับปัจจุบันขณะเลย พระพุทธเจ้าจึงสอนวิธีง่ายๆ คือกลับมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก แค่นี้เอง เมื่อเรากลับมาอยู่กับลมหายใจ จิตจะค่อยๆสงบลง ความคิดที่วิ่งวุ่นจะเริ่มช้าลง ความเครียดที่เคยหนักก็จะเบาลง งานวิจัยสมัยใหม่ก็ยืนยัน ปัจจุบันนักจิตวิทยาและแพทย์ทั่วโลกนำหลักสติ mindfulness ไปใช้ในการรักษาทั้งความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า เพราะเมื่อคนฝึกสติ เขาจะไม่จมอยู่กับความคิดลบ แต่จะเรียนรู้ที่จะเห็นความคิดเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ซึ่งตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์จริง วิธีฝึกง่ายๆในชีวิตประจำวัน คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธินานๆก็ได้ เริ่มจากสิ่งง่ายๆ ตอนเดินให้รู้ว่าเดิน ตอนกินข้าวให้รู้ว่ากำลังกิน ตอนหายใจให้รู้ว่ากำลังหายใจ แค่นี้คือการฝึกสติแล้ว ถ้าทำบ่อยๆ สติจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น เหมือนกล้ามเนื้อที่ฝึกทุกวัน สิ่งที่น่าอัศจรรย์ เมื่อสติแข็งแรงขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่า ความคิดไม่ใช่เรา อารมณ์ไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในจิต แล้วก็ผ่านไป เมื่อเราไม่ยึดติดกับมัน ใจจะเบาอย่างไม่น่าเชื่อ ความเครียดที่เคยหนักจะค่อยๆคลาย ความเศร้าที่เคยปกคลุมจะค่อยๆจางลง
ข้อคิดสำคัญพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ความสุขไม่ได้อยู่ไกลเลยมันอยู่ที่จิตที่สงบและรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดตัวเองฝากให้ลองปฏิบัติคืนนี้ก่อนนอนลองใช้เวลาเพียง5 นาทีหลับตาเบาๆแล้วสังเกตลมหายใจหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ถ้ามีความคิดเกิดขึ้นแค่รู้ว่ากำลังคิดแล้วกลับมาที่ลมหายใจทำแบบนี้ทุกวันคุณจะค่อยๆสังเกตเห็นว่าใจของคุณเริ่มสงบขึ้นและความเครียดที่เคยหนักจะเริ่มเบาลงทีละน้อยสุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่าสติคือยารักษาใจที่ดีที่สุดและทุกคนมีมันอยู่แล้วเพียงแต่ต้องฝึกให้มันตื่นขึ้นมาขอให้ทุกท่านเริ่มต้นจากลมหายใจนี้ลมหายใจที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะเพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งชีวิตอาจเริ่มต้นจากการรู้ลมหายใจเพียง1 ครั้งเท่านั้นขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ